วิชาแขนกลอุตสาหกรรมบทที่ 6 Inverse and Forward Kinematic ข้อต่อและท่อนแข็งหุ่นยนต์ที่เราพิจารณาในเรื่องการวางแผนการเคลื่อนที่นั้นถูกจำกัดว่าเป็นวัตถุชิ้นเดียวเพื่อความสะดวกในการวิเคราะห์แต่ในความเป็นจริงแล้วโดยทั่วไปหุ่นยนต์ประกอบขึ้นจากชิ้นส่วนต่างๆหลายชิ้นที่เชื่อมสัมพันธ์กันนอกเหนือจากหุ่นยนต์ที่เคลื่อนที่ได้นั้นยังมีหุ่นยนต์อีกประเภทที่พบเห็นได้ในโรงงานประกอบชิ้นส่วนนั่นคือแขนกลนั่นเองปัจจุบันแขนกลได้มีบทบาทข้ามขอบเขตของโรงงานเข้ามาในชีวิตของคนเราในแง่อื่นๆเพิ่มมากมายเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆข้อต่อแขนกลคือหุ่นยนต์ที่ประกอบไปด้วยท่อนแขนหรือลิงก์ที่นำมาประกอบกันด้วยข้อต่อหรือจอยต์ข้อต่อมีหลายแบบแต่ละแบบก็จะอนุญาตให้เกิดการเคลื่อนที่ของท่อนแขนที่แตกต่างกันไปรูปที่แสดงข้อต่อแบบต่างๆที่นิยมใช้ลองพิจารณาดูว่าข้อต่อแต่ละแบบบังคับการเคลื่อนที่ของท่อนแขนสองท่อนที่มาเชื่อมกันได้อย่างไรในการสร้างแขนกลโดยทั่วไปข้อต่อที่นิยมใช้มากที่สุดคือข้อต่อแบบหมุนหรือ Revolute Joint และข้อต่อแบบเลื่อนหรือ Prismatic Joint สำหรับข้อต่อแบบหมุนท่อนแขนสองท่อนถูกยึดติดกันที่จุดหมุนซึ่งอยู่บนท่อนแขนโดยแต่ละท่อนสามารถหมุนได้โดยรอบจุดหมุนนี้เราสามารถบอกตำแหน่งของสองท่อนแขนที่สัมพันธ์กันด้วยมุมที่ท่อนแขนหมุนไปส่วนข้อต่อแบบเลื่อนนั้นท่อนแขนสองท่อนติดอยู่ด้วยกันในลักษณะเดียวกันกับเสาอากาศวิทยุทีวีหรือรถยนต์ที่ยืดหดได้โดยท่อนแขนแต่ละท่อนสามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ในหนึ่งทิศทางเราสามารถระบุตำแหน่งที่สัมพันธ์กันของสองท่อนแขนได้จากระยะเคลื่อนที่เลื่อนเข้าเลื่อนออกดังกล่าวข้อต่อแบบหมุนและข้อต่อแบบเลื่อนจะเห็นได้ว่าข้อต่อแบบหมุนและข้อต่อแบบเลื่อนมีระดับเสรีของการเคลื่อนที่เป็นหนึ่งเราเรียกตัวแปรที่กำหนดการเคลื่อนที่นี้ซึ่งได้แก่มุมหมุนของข้อต่อแบบหมุนและระยะเลื่อนของข้อต่อแบบเลื่อนว่าเป็นพารามิเตอร์ของข้อต่อและมีระดับเสรีของการเคลื่อนที่เป็นหนึ่งทำให้ง่ายต่อในการออกแบบระบบและวิเคราะห์จะเห็นได้ว่าข้อต่อแบบหมุนและข้อต่อแบบเลื่อนมีระดับเสรีของการเคลื่อนที่เป็นหนึ่งเราเรียกตัวแปรที่กำหนดการเคลื่อนที่นี้ซึ่งได้แก่มุมหมุนของข้อต่อแบบหมุนและระยะเลื่อนของข้อต่อแบบเลื่อนว่าเป็นพารามิเตอร์ของข้อต่อการมีระดับเสรีของการเคลื่อนที่เป็นหนึ่งทำให้ง่ายในการออกแบบและวิเคราะห์ข้อต่อทั้งสองแบบจึงถูกใช้มากที่สุดในการสร้างแขนกลโดยแขนกลที่มีระดับเสรีสูงๆก็สามารถสร้างขึ้นได้โดยการประกอบท่อนแขนหลายท่อนด้วยข้อต่อทั้งสองแบบนี้แขนกลทำงานด้วยการเคลื่อนที่ของท่อนแขนที่สัมพันธ์กันเพื่อให้ปลายแขนหรือ end effector ไปอยู่ในตำแหน่งและทิศทางที่เหมาะสมเพื่อเครื่องมือที่ติดอยู่ปลายแขนจะได้ทำงานที่ต้องการได้สะดวกและมีประสิทธิภาพตัวอย่างในรูปที่ 1.3 แสดงให้เห็นถึงความจำเป็นที่ต้องจัดการให้ปลายแขนอยู่ในตำแหน่งและทิศทางที่เหมาะสมแขนของข้อต่อการคำนวณว่าปลายแขนจะอยู่ที่ตำแหน่งและทิศทางใดจึงเป็นเรื่องสำคัญการคำนวณดังกล่าวอาศัยการกำหนดให้ท่อนแขนแต่ละท่อนมีพิกัดส่วนตัวที่เราจะเรียกว่าเฟรมประกอบไปด้วยจุดกำเนิดและเวกเตอร์แกนโดยเฟรมที่กล่าวถึงจะติดแน่นอยู่กับท่อนแขนที่เป็นเจ้าของเสมอหรืออีกในหนึ่งก็คือแต่ละท่อนแขนจะอยู่นิ่งไม่ขยับเขยื้อนเมื่อเทียบกับเฟรมของมันสำหรับท่อนแขนที่เกิดจากการเรียงต่อกันไปเรานิยมเรียกท่อนแขนที่อยู่นิ่งยึดติดกับพื้นว่าฐานหรือเบสและเรียกท่อนที่ถัดมาตามชื่อส่วนของแขนได้แก่ไหล่หรือโชลเดอร์ข้อศอกหรือเอลโบแขนท่อนบนหรือฟอร์อาร์มและข้อมือหรือริสต์เป็นต้นตำแหน่งและทิศทางของการวางตัวของท่อนแขนหนึ่งเมื่อเทียบกับเฟรมของฐานจึงขึ้นอยู่กับตำแหน่งและทิศทางของท่อนแขนก่อนๆด้วยเราสามารถคำนวณตำแหน่งและทิศทางของปลายแขนได้ด้วยการใช้การแปลงเอกพันธ์ที่ได้ศึกษาไปแล้วโดยการทำคูณเมทริกการแปลงแบบซ้ายไปขวาพิจารณารากฐานจากฐานไปจนถึงปลายแขนตัวอย่างต่อไปนี้แสดงการคำนวณตำแหน่งของแขนกลใน2มิติที่มี2ข้อต่อดังรูปที่ 1.4 Forward Kinematic โจรณศาสตร์ทางตรงของแขนกล
โจรณศาสตร์สนใจเกี่ยวกับการเรียงตัวตำแหน่งทิศทางและการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆเหล่านี้ของโครงสร้างโดยไม่คำนึงถึงแรงต้นเหตุโจรณศาสตร์ทางตรงของแขนกลว่าด้วยการคำนวณตำแหน่งในพิกัดที่ถือว่าหยุดนิ่งของจุดบนแขนกลการกำหนดพิกัดมุมและจุดหมุนในแต่ละแกน Forward Kinematic จะมีการใช้สูตรและตัวแปรต่างๆในตารางที่ได้กล่าวมานี้การคำนวณ Forward Kinematic โดยทั่วไปคือการหาพิกัดและแนวเอียงของ n effector สำหรับค่า joint angle ที่สั่งงานแขนกลการคำนวณดังกล่าวต้องอาศัยข้อมูลระยะทางเพื่อระบุตำแหน่งและทิศทางของแกนหมุนทั้งหมดข้อมูลเหล่านี้โดยทั่วไปเป็น specification จากผู้ผลิตซึ่งอาจต้องมีการทำ calibration เพื่อปรับแต่งค่ากำหนดเมื่อหุ่นยนต์ผ่านการใช้งานมาแล้ววิธีมาตรฐานในการคำนวณ forward kinematic ของแกนกลคือการใช้ Dennewitz-Hartenberg parameterization ซึ่งจะทำการแปลงข้อมูลตำแหน่งและทิศทางของแกนหมุนไปเป็น rigid transformation metric ที่ใช้ในการแปลงระบบพิกัดของเฟรมที่อยู่ติดกันซึ่งเมื่อนำเมทริกเหล่านี้มาคูณเรียงกันก็จะได้เมทริกที่แปลพิกัดเฟรมของ n effector ให้อยู่ในรูปแบบพิกัดของฐานตัวอย่างแสดงผลการคูณซึ่งมีผลลัพธ์เป็น homogeneous transformation metric ที่มีค่าในแต่ละสมาชิกดังที่แสดงไว้ดังรูปการคำนวณ forward kinematic นั้นจะให้คำตอบเสมอแต่การคำนวณ inverse kinematic ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเช่นนั้นการคำนวณ inverse kinematic คือการหาค่า joint angle สำหรับตำแหน่งและทิศทางของ n effector ที่ต้องการดังนั้นหากได้ตำแหน่งซึ่งเป็นไปไม่ได้เช่นแขนกลอยู่ในตำแหน่งที่ไกลเกินไปก็จะทำให้ไม่สามารถหาคำตอบของ inverse kinematic ได้นอกจากนี้ยังอาจมีกรณีที่มีหลายคำตอบอีกด้วยการคำนวณ inverse kinematic วิธีหนึ่งทำได้โดยการวิเคราะห์ rigid transformation โดยจะเริ่มจากการเขียนสูตร forward kinematic จาก ds parameter และเมื่อเราได้สูตรของ transformation metric ผลลัพธ์ให้พิจารณาว่าเมทริกนี้จะต้องมีค่าเท่ากับ homogeneous transformation metric ที่เราต้องการโดยจะสร้างได้จากค่าตำแหน่งและทิศทางของ n effector ที่ต้องการหาคำตอบหมายความว่าเราต้องแก้สมการเหล่านี้เพื่อหาค่า joint angle ที่ทำให้สมการเป็นจริงจากตัวอย่างนี้แสดงให้เห็นถึงวิธีแก้สมการดังกล่าวและสำหรับแขนกล2มิติหากแขนกลมีความซับซ้อนกว่านี้อาจจะไม่สามารถหาคำตอบใน closed form ได้เช่นกรณีนี้อาจต้องใช้ iterative method